ใช่ใช่น่าจะเยอะจริงเห็นไหมอย่าทิ้งนะลูกนี่มีเอา2 ตัวเลยโอ้เยอะจริงด้วยโอ้ยจริงด้วยตรงนี้เยอะจริงด้วยได้เยอะแล้วได้เยอะแล้วจ้ะเจอแล้วโอ้ยนี่ตัวใหญ่ๆด้วยได้ดองแล้วใช่ไหมนี่ตัวเล็กเอาเลยลูกเอาเลยกิโล200นะจ๊ะหอยนี้โอ้เจออีกแล้วเอาทำไมเยอะจริงด้วยนี่โอ้อ้าวเจออีกแล้วเจออีกแล้วโอ้เยอะจริงด้วยตรงนี้เยอะจริงๆด้วยโอ้ยทำไมตรงนี้เยอะจริงๆโอ้ยดุมากชุ่มมากเลยนี่คือการวิถีชีวิตในการหาหอยเสียบนะจ๊ะเพื่อที่จะไปดองเกลือเจออีกแล้วนี่เจออีกแล้วโอ้เจออีกแล้วเพื่อนมันเก่งเพื่อนมันเป็นพ่อพูดดีๆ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 ไม่มีแล้วลูกลึกลงไปขนาดนั้นมันไม่มีแล้วมันต้องอยู่ไปปลายข้างบนนี้เพราะน้ำมันลงเลยบนนี้ลูกจะมาแบบอะไรจ้าอะไรคะหอยแบบไหนดูพี่เขาหาหอยนะคะมาดูนะจ๊ะว่าพี่เขาหาหอยอะไรพี่ต้นมาดูทีว่าน้องเขาหาหอยอะไรนี่ไหนดูหน่อยหอยอะไรคะหอยคางโอ้ว้าวหอยแครงหอยคางเก่งจังเลยหามาจากตรงไหนไกลไหมนี่ได้แค่นี้นี่โอ้โหได้เยอะเลยจ้าหอยแครงใช่ไหมคะแล้วนี่หอยอะไรจ้านี่หอยชักตีนเหรอโอ้จ้านี่วิถีชาวบ้านนะคะนี่เก่งมากอยู่ป.ไหนแล้วจ้านี่คนเก่งตัวเล็กๆนี่ป.3แล้วหาต่อเลยโอ้ยเก่งเว้ยโอ้เก่งนี่เดินไปถึงไหนถึงนู้นเลยเหรอโอ้พี่เติ้ลน้องเขาหาหอยแครงนู้นได้เป็นถังเลยนู้นนู้นเก็บหอยแครงพี่เติ้ลหนุกไหมชอบไหมชอบครับมาอีกไหมคะมาอีกครับอ๋อตัวอะไรอ่ะไม่ใช่ตัวอะไรเจออะไรขาเล็ก
เก็บขึ้นไปใส่หม้อด้วย นี่ตัวนึงแน่นเลยเอาให้เต็มขวดเข้าเอาไหม ถ้าเต็มขวดแม่หมูยอมไม่กินเลยแม่หมูให้ฝากไปให้พ่อตาเลย โอ้จริงแล้ว นี่นี่พี่เติ้ลนี่อีกตัวนึงพี่เติ้ลนี่ ใช่ตัวเบลอเลย สวนเติ้ล นี่จะสะดุดเก็ตเลย ไม่ขนาดนั้น โอ้จริงแล้ว ตุ้มเลย อุ้ยสะดุดตรงนี้แสดงว่านี่ไงอู้ทีเดียว2 ตัวเลย เซียนยังเลย